ตีกามาอัปเดตแล้วเพราะเรื่องงานเต็มเนาะไก่ที่สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วกำลังสิเป็นหูเป็นสูงก็จะกำลังเห็นอันสินาว่ะเห็ดยังเกาะออกมาเห็นหมอกเกาะออกมาเนาะบรรยากาศออกบานละตีก็สิประมาณนี้โอ้ยโซนี้นะเมื่อยแห้งยุ่งแห้งกับเบียกับการครับมีเวลาอัปเดตด้วยเนาะเบียกร้ายสุดคุมเขาเจ้าเดแล้วก็เขาเจ้าเสิร์ฟไปซื้อดันซื้ออันนี้เงินกันได้ซ้ำนี่แล้วก็เมื่อยไล่เติบคนเดียวสู้ๆเนาะแล้วทีก็มาอัปเดตเท่านี้เนาะวันนี้ก็ได้ค่ะขอบใจที่ทุกคนที่เข้าเบิ่งลาตีแล้วก็กดไลค์ลาตีกดแชร์ลาตีขอบใจเด้อกล่าวสวัสดิ์สบายดีพอเงินเดือนดาวก็ได้ประมาณนี้แล้วนะทุกคนเก็บมาได้เดือนปลายก็ได้ประมาณนี้เป็น6 โมงแรงกำลังหมดฝ่าหมดฝนมาแล้วผมจับลมพายุเข้ามาแล้วหมดฝ่าหมดฝนมาแล้วก็จะเปิดหางอาการตุ่มต่ำเลยเนาะ